ครับวันนี้เราจะเฟิร์สไฟท์ไอ้ลำใหม่ของเอกบินนะครับมอบหน้าที่ให้ผมบันทึกภาพแทนช่างเอสตาร์ทเครื่องเริ่มนะครับดูหน้าตาเอกบินหน่อยภูมิใจแค่ไหนว่าลำใหม่ตัวเองนะครับวันนี้จะสำเร็จไม่สำเร็จอยู่ที่วอร์มเครื่องกันก่อนนี้จะเฟิร์สไฟท์นะครับครับผมไปเลยคืออารมณ์เนี้ยมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับคนถ่ายต้องเข้าใจคนแก่ก็อย่างเงี้ย